สวัสดีครับแฟนๆนิยายเสียงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Eat Go Channel ของเราอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาลุยกันต่อกับเรื่องราวความมันของทิวพรานหนุ่มผู้สืบทอดสายเลือดขมังเวทและเจ้าจ้อยกุมารทองจอมอิทธิฤทธิ์หลังจากที่ทิวและเจ้าจ้อยจัดการส่งชาวป่าจนพ้นเขตอาถรรพ์และได้หลอกล่อตาเท่าสนที่ตามมาล้างแค้นจนสติแตกวิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับหมู่บ้านไปแล้ว1 คนกับ1กุมารทองก็เดินทางฝ่าดงดิบกลับมาถึงอาสมของพ่อครูแก้วปรมาจารย์พรานเร้นลับแห่งดงดิบได้อย่างปลอดภัยและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของพรานหนุ่มณลานดินหน้าอาสมขัน5ขัน8บายสีปากชามและเครื่องบวงสรวงถูกจัดเตรียมไว้อย่างถูกต้องตามตำราโบราณทิวในชุดนุ่งขาวห่มขาวคลานเข่าเข้าไปก้มกราบแทบเท้าพ่อครูแก้วปรมาจารย์พรานเร้นลับแห่งดงดิบนี่คือพิธีครอบครูเพื่อรับพรานหนุ่มเข้าเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้ไปเอ็งคือศิษย์ของข้าสัพพวิชาอาคมมนต์มหาปราบคาถาผูกคาถาแก้ไปจนถึงวิชาควบคุมเขี้ยวเสือไฟที่ปู่ของเองทิ้งเอาไว้ให้ข้าจะถ่ายทอดให้เองจนหมดสิ้นจงใช้มันเพื่อปกป้องคนดีและกำราบพวกเดรัจฉานวิชาจำคำข้าไว้ให้ดีไอ้ทิวประสานมือก้มหน้ารับคำอย่างหนักแน่นศิษย์จะจดจำและปฏิบัติตามคำสอนของพ่อครูทุกลมหายใจครับการเวลาผ่านไปในป่าลึกไม่รู้วันรู้คืนทิวทุ่มเทแรงกายแรงใจฝึกฝนสมาธิและร่ำเรียนคาถาอาคมอย่างหนักหน่วงด้วยสายเลือดของพรานและดวงชะตาที่กล้าแข็งทำให้เขาซึมซับสรรพวิชาจากพ่อครูแก้วได้อย่างรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์จนในที่สุดเขาก็สามารถผสานพลังของเขี้ยวเสือไฟเข้ากับอาวุธคู่กายได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งวิชาคงกระพันชาตรีมหาอุดและมนต์ปราบสัมภเวสีทิวสำเร็จวิชาขั้นสูงสุดของอาสมแห่งนี้แล้วทว่าดาบที่เพิ่งตีเสร็จใหม่ๆย่อมต้องการทดสอบความคมจ้อยกุมารทองลอยพรวดพราดเข้ามาหน้าตาตื่นตระหนกสุดขีดปู่จ๋าพี่จ๋าแย่แล้วจ้ะมีเรื่องใหญ่แล้วจ้ะทิวขมวดคิ้วลุกขึ้นยืนทันทีมีเรื่องอะไรอีกวะไอ้จ้อยหน้าตาตื่นเชียวผีสางที่ไหนมาบุกอาสมของข้าหรือไงจ้อยกุมารทองสายหน้าพันวันละล่ำละลับอธิบายไม่ใช่ผีจ้ะพี่จ๋าแต่เป็นคนมีกลุ่มโจรหน้าตาท่าทางโหดเหี้ยมมันบุกไปปล้นหมู่บ้านต้องเชิงผาฝั่งโน้นจ้ะตอนแรกจ้อยแอบไปดูก็จะใช้อิทธิฤทธิ์แกล้งหลอกพวกมันให้หนีไปแต่มันไม่ได้มีแค่โจรธรรมดานะจ้ะพี่จ๋าในกลุ่มพวกมันมีพวกขมังเวทที่มีของขลังและอาคมแก่กล้าด้วยจ้ะจ้อยเข้าใกล้ไม่ได้เลยโดนมนต์ดำปัดกระเด็นออกมาเนี่ยพี่จ๋ารีบไปช่วยชาวบ้านเร็วเข้าพวกมันกำลังเผาเรือนและทำร้ายคนแก่แล้วจ้ะพ่อครูแก้วที่นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่บนแคร่ค่อยๆลืมตาขึ้นในตาของชายชราเปล่งประกายวาวโรจน์พ่อครูแก้วไอ้พวกสุมโจรผาดำสันดานดิบไม่เคยเปลี่ยนเลี้ยงผีพรายและเล่นของต่ำเพื่อข่มเหงชาวบ้านไอ้ทิวนี่คือบททดสอบแรกหลังจากการครอบครูของเองจงไปกวาดล้างพวกเดรัจฉานวิชาพวกนั้นซะไปแสดงให้พวกมันเห็นว่าศิษย์ของข้าไม่ใช่คนที่พวกมันจะมาลองดีได้ทิวท่าแววตาดุดันขวาปืนลูกซองและมีดหมอไม้งิ้วดำรับคำสั่งครับพวกครูวันนี้ข้าจะส่งพวกมันลงนรกเองด้วยวิชาตัวเบาที่ได้รับฝึกฝนมาอย่างดีทิวเคลื่อนที่ฝ่าดงดิบลัดเลาะไปตามหน้าผาด้วยความเร็วร้าวกับเสือป่าไม่นานกลิ่นควันไฟและเสียงกรีดร้องก็ลอยมาเตะจมูกเบื้องล่างคือหมู่บ้านเชิงผาที่กำลังลุกไหม้โจรป่านับ10 คนกำลังกวาดต้อนชาวบ้านมารวมกันตรงลานกว้างเบื้องหน้าพวกมันคือชายชะกัน5 คนที่แต่งกายด้วยชุดหนังเสือรอยสักอักขระมนต์ดำเต็มตัวตั้งแต่คอจรดปลายเท้าพวกมันคือ5 เสือจอมขมังเวทแกนนำของซุ้มโจรกลุ่มนี้เสือทมิฬฮ่าส่งของมีค่ากับพวกผู้หญิงมาให้หมดถ้าใครขัดขืนกูจะเชือดทิ้งแล้วเอาเลือดไปเส้นผีพรายของกูให้หมดทั้งหมู่บ้านทิวตะโกนเสียงดังก้องกังวานลงมาจากโขดหิน
งั้นก็เอาเลือดตัวเองไปเส้นผีพรายของมึงก่อนก็แล้วกันทุกสายตาหันขวับไปมองที่โขดหินปรากฏร่างของพรานหนุ่มยืนตระหง่านแววตาดุดันราวกับมัจจราชพร้อมกับกุมารทองร่างเรืองแสงที่ลอยแยกเขี้ยวอยู่เคียงข้างทิวเสือทมิฬเบิกตากว้างชี้ดาบมาที่ทิวมึงเป็นใครวะกล้าดีจับปืนมาลูบคมพวกกูถึงที่นี่อยากลองดีกับ5เสือผาดำหรือไงทิวกระโดดลงจากโขดหินลงสู่พื้นอย่างนิ่มนวลกูชื่อทิวและกูไม่ได้มาลองดีแต่กูมาล่าพวกมึงตั้งหากเสือทมิฬโกรธจัดมันสวดบริกรรมคาถาเสียงรัวเร็วพริบตาเดี๋ยวร่างของมันก็มีควันสีดำลอยคลุ้งดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยฤทธิ์มนต์ดำมันกระโจนพรวดเดียวเข้าหาทิวพร้อมฟาดดาบเล่มใหญ่เข้าใส่หมายจะผ่าครึ่งร่างของพรานหนุ่มตายซะไอเด็กเมื่อวันซืนแทนที่จะหลบทิวกลับยกมีดหมอไม้งิ้วดำขึ้นรับดาบของเสือทมิฬเอาไว้ได้อย่างง่ายดายแรงปะทะที่น่าจะทำให้คนธรรมดากระดูกแหลกกลับทำอะไรพรานหนุ่มไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเสือทมิฬถึงกับชะงักแววตาเต็มไปด้วยความตกตะลึงเพราะมนต์ดำของมันที่แฝงมากับดาบถูกอำนาจพุทธคุณจากมีดหมอและเขี้ยวเสือไฟสะท้อนกลับจนมือมันชาดิกมีฝีมือแค่นี้เองหรือวะไอเดรัจฉานวิชาทิวไม่รอให้มันตั้งตัวเขาตวัดมีดหมอปัดดาบของเสือทมิฬออกแล้วกระแทกฝ่ามือซ้ายที่อาบไปด้วยมนต์มหาปราบเข้าที่กลางอกของเสือทมิฬอย่างจังเสือทมิฬกระเด็นลอยไปไกลนับ10 เมตรกระอักเมียดคำโตรอยสักมนต์ดำบนหน้าอกไม่เกรียมมันมนต์มหาปราบมึงเป็นศิษย์ใครกันแน่ทิวเดินเข้าหาอย่างช้าๆบรรจุกระสุนลูกซองนัดใหม่ด้วยมือเดียวคนตายไม่จำเป็นต้องรู้เสือทมิฬพยายามจะลุกขึ้นร่ายคาถาเรียกผีพรายมาช่วยแต่สายไปเสียแล้วทิวประทับปืนลูกซองแล้วเหนี่ยวไกลส่งกระสุนอาคมที่ปลุกเสกด้วยวิชาของพ่อครูแก้วเจาะทะลุหัวใจของ1 ใน 5จอมขมังเวทแห่งผาดำจนสิ้นใจตายคาที่วิชาคงกระพันที่มันภูมิใจนักหนาขาดสะบั้นลงราวกับเศษกระดาษพักพวกขมังเวทอีก4 คนที่เหลือถึงกับหน้าถอดสีพวกมันไม่เคยเจอใครที่สามารถสังหารระดับแกนนำของพวกมันได้อย่างง่ายดายและเหี้ยมเกรียมขนาดนี้มาก่อนยิ่งเห็นกุมารทองร่างเรืองแสงที่บินวนคอยปัดป้องอาวุธให้ทิวพวกมันก็รู้ทันทีว่าชายหนุ่มตรงหน้าไม่ใช่พรานป่าธรรมดาหัวหน้าซุ้มโจรผาดำกัดฟันกรอดกำหมัดแน่นตะโกนสั่งลูกน้องถอยโว้ยวันนี้พวกเราเสียเปรียบพวกโจรที่เหลือแตกตื่นหิ้วปีกพักพวกที่บาดเจ็บวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าป่าลึกไปอย่างทุลักทุเลแต่ก่อนที่หัวหน้าโจรจะกลืนหายไปในความมืดมันหันกลับมาจ้องหน้าทิวด้วยแววตาอาฆาตมาดร้ายสุดขีดหัวหน้าซุ้มโจรผาดำตะคอกทิ้งท้ายเสียงดุดันไอ้ทิวมึงฆ่าน้องกูมึงสอดมือเข้ามายุ่งกับซุ้มโจรผาดำฝากไว้ก่อนเธอมึงเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้แน่กูจะตามล้างโคตรมึงให้จงได้ทิวตะโกนสวนกลับไปอย่างไม่สะทกสถานกูจะรอถ้าพวกมึงยังกล้าโผล่หัวมาทำร้ายชาวบ้านอีกกูจะส่งพวกมึงตามไอ้สวะนั่นลงนรกไปให้หมดเปลวไฟในหมู่บ้านค่อยๆมอดดับลงชาวบ้านที่รอดชีวิตต่างก็พากันเข้ามาคุกเข่ากราบไหว้ทิวและกุมารจ้อยราวกับเป็นเทพเจ้ามาโปรดทิวช่วยเหลือคนเจ็บและสั่งให้ชาวบ้านซ่อมแซมหมู่บ้านโดยทิ้งยันคุ้มภัยเอาไว้ให้พรานหนุ่มมองตามทิศทางที่พวกโจรหนีไปเขารู้ดีอยู่แก่ใจการช่วยเหลือชาวบ้านในวันนี้แม้จะประสบความสำเร็จและได้ทดสอบวิชาจนเป็นที่ประจักษ์แต่เขาก็ได้ผูกปมความแค้นครั้งใหญ่กับซุ้มโจรผาดำเข้าเสียแล้วและพวกเดรัจฉานวิชาที่เหลือย่อมไม่ปล่อยเขาไว้แน่นอนศึกล้างแค้นด้วยอาคมและลูกปืนครั้งใหญ่กำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้าเส้นทางการเป็นพรานปราบอธรรมของทิวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง
กลุ่มโจรผาดำจะกลับมาแก้แค้นด้วยวิธีสกปรกแบบไหน และทิวจะงัดสรรพวิชาอะไรมาต่อก่อน ติดตามความมันระทึกใจกันต่อ ในนิยายเสียง พรานล่าพรานตอนหน้านะครับ ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับ ถ้าชอบการต่อสู้ด้วยคาถาอาคมมั่นๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเกม Eat Go ของเราด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้เลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตผลงานดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ